จะแหบๆหน่อยนะคะไม่ค่อยโอเควันนี้มาแบบเหงาๆนะวันนี้เราเห็นว่าแบบราคามันโอเคมากเราก็เลยซื้อมาแกะดูเพื่อจะฟุกนะซึ่งเรามันจะมีดวงไหมมาดูกันเรามันยองนะโอ้ my god เอาเมสเซจก่อนละกัน1 2แล้วให้ทุกคนดูก่อนนะเราจะหลับตาโอเคทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมมาดูกันโอ้ยได้เลยนะคะใช่ไหมจำชื่อใครไม่ค่อยได้นะแต่ถูกแล้วชื่อเลยเนาะนี่ไงเขียนมาอยู่ชื่อเลยนะคะคนนี้ก็น่ารักมากนะคือแบบทุกคนน่ารักหมดเลยแต่ก็แบบเราก็อยากได้วอนยองไงมีเราโอเคเรามาดูโปสกันการ์ดไว้ก่อนโปสเตอร์ทุกคนมาดูกันโอ้ยพี่การนี่นะทุกคนอุ้ยสวยมากดูสิโอเคค่ะทุกคนมาถึงการ์ดแล้วขอไอดีก่อนนะวอนยองค่ะวอนยองโอเคมาดูกัน1 2จะให้ทุกคนดูก่อนนะคะเราจะหลับตา1 2 3โอเคทุกคนได้ใครค่ะมาดูกันอุ้ยได้ลิสทุกคนได้ลิสสวยมากสวยมากเฮ้ยทุกคนวอนยองจะมาหาเราไหมเนี่ยคือเราก็ยังไม่มีการบ้านไงตามหาอยู่แต่ตามหาไม่ได้เลยคือเราไม่ทันคนอื่นเลยค่ะทุกคนไม่เคยทันเลยเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยทุกคนเราเห็นไหมว่าเหมือนจะใช่นะทุกคนเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ1 2 3ทุกคนเราได้กันทุกคนคืออุ้ยทุกคนเราแกะได้เองอะไรนี้ทุกคน oh my godนี่คือเมื่อกี้เราแบบเห็นตรงนี้ไงว่าแบบถุงมือน้องแล้วแบบเราก็เลยใช่ไหมแต่น้องวันยังมาหาทุกคนยังน้อยคือแบบโอเคน้องวันยังรักแล้วทุกคนคือแบบเฮ้ยเนี่ยทุกคนตามนี้นะคะทุกคนไม่คิดไม่ฝันว่าแบบน้องวันยังจะมาหาเลยเสียงเราคือไม่ไหวแล้วนะคือแบบเราเจ็บคอนะคะแบบเหมือนเป็นทอมซินอักเสบเนาะ แล้วก็มาแกะบะหมี่ก็คงทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะ